ดตามสภาพอากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าวเย็นวันที่ 22 มีนาคม 2566 ลมตะวันตกเฉียงเหนือเริ่มพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณด้านทิศตะวันตกของประเทศไทย จากอิทธิพลของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกยังคงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองได้บางพื้นที่ สภาพอากาศของประเทศไทยในวันนี้ไปจนถึงวันที่ 25 มีนาคม จะมีอากาศร้อนอบอ้าวอุณหภูมิสูงทั่วไทยสูงสุด 40 องศาเซลเซียส บริเวณตอนบนของประเทศไทยจะมีอากาศร้อนอบอ้าวจากความกดอากาศต่ำเนื่องมาจากความร้อนปกคลุมทำให้บริเวณดังกล่าวมีความร้อนมากขึ้นและอุณหภูมิสูงขึ้นบางพื้นที่จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในช่วงกลางวันและเกิดฟ้าหลัว